อีกหนึ่งนะคะโปรโมชั่นของเรานะเบียร์อันนี้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะเริ่มต้นที่3ขวด199 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสอบถามเพิ่มเติมได้แล้วก็เรามีครัวด้วยนะคะถ้าอยากกินอะไรก็ไปทำในครัวได้เลยนะคะตอนนี้ถ้าอยากทานอะไรนะไม่ต้องสั่งไม่ถ้าอยากกินผัดกะเพราก็ไปเอาหมูใส่กระทะแล้วผัดไปเลยได้ ต้องสั่งนะอยากจะแบบมีกับแก้มนะคู่กับเบียร์นิดนึงนะคะหรือใครที่ไม่ใช่สายเบียร์เป็นสายหวานนะคะที่เรามีค็อกเทลด้วยนะคะสามารถหรือจะเป็นค็อกเทลก็ได้นะจะใส่แอลกอฮอล์หรือไม่ใส่ไม่ได้นะคะอยากให้รสชาติแบบไหนนะคะได้เลยนะคะเรื่องการที่กดสั่งที่หานะคะในเวลาที่มีในการจัดการด้วยช่วงนี้เป็นเพลงช้าอยากฟังเพลงไหนเป็นพิเศษนะคะคุณพี่ด้านหน้าคุณพี่ที่เฟี้ยวๆของน้องคุณพี่ชอบฟังแนวไหนอ่ะนี่เดียวตอนนี้เล่นไม่ได้นะดูทรงด้วยเล่นไม่ได้อย่านะพีทหอบเป็นทรงนักเลยค่ะคุณพี่ชอบฟังเพลงอะไรคะนี่หนูมีเพลงนี้ชอบฉันตกใจที่เขาเพิ่งเจออยู่ในบทดนตรีชอบศิลปินหรือชอบเพลงไหนเป็นพิเศษนะคะผมลองได้ที่บ้านไม่มีเพลงไหนคะเพลงไหนเป็นตื่นค่ะ